ก๊อตอิทธิพัทธ์รักจริงหวังแต่งกับปริชชี่นะคะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเจอครอบครัวของอีกฝ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะหลังจากเปิดตัวคบหากันอย่างเป็นทางการนะคะก่อนอื่นเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ติดแฮชแท็กกันเต็มเลยที่บอกว่าริชชี่ที่แปลว่าแฟนก๊อตพร้อมกับขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งไปเลยละค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับคู่รักคู่ใหม่ด้วยนะคะขอให้รักและสนับสนุนกันแบบนี้ไปนานๆหลังจากเปิดตัวคบหากันนั้นความหวานความฟินก็มีให้ติดตามกันจุกๆไปเลยค่ะกลายเป็นคู่จิ้มระหว่างก๊อตปริชชี่ที่ทำเอาคนโสดอย่างเราเนี่ยตายสงบเพราะพันจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงล่าสุดหนุ่มก๊อตได้ลงภาพกับปริชชี่พร้อมแคปชั่นห้ามแซวนิ้วงานนี้แฟนสาวคนสวยเนี่ยรีบคอมเมนต์เลยบอกว่าเล็บโดยมีหนุ่มก๊อตเข้ามาตอบกลับหวานๆว่าเล็บอยู่ใช้เปล่าหวานต่อเนื้อกันเลยในคันนี้จะเป็นยังไงมาติดตามชมกันค่ะ